กิจกรรมว่ายน้ำเป็นเล่นน้ำปลอดภัยกิจกรรมการจัดการเรียนรู้รายวิชาว่ายน้ำเพื่อเตรียมการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำประจำวันอังคารที่ 24 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2567 และวันพฤหัสบดีที่ 26 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2567 สำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลและประถมศึกษาโรงเรียนเทศบาลตำบลงิ้วศรีสว่าง ณ สระว่ายน้ำเทศบาลตำบลงิ้ว